มาครับมาจากบุรีรัมย์ยังแดดออกเปรี้ยงปร้างเปรี้ย มาถึงกบินเปรี้ยปร้างฝนตกหิมะลงหมอกโอ้จ้วขึ้นมากถ้าได้ถนนลื่นมองไม่เห็นครับผมไปเลยผ่านหิมะตกก็ช่วยตำรวจมองไม่เห็นเราครับผมพรางตัว ดำอยู่แล้วโอ้โหที่นี่ที่ไหนที่นี่นะบรรยากาศนี่กระพุ้ยในห้องใครที่นอนห่มผ้าดูก็พอดีเลยครับบรรยากาศ